พะโล้ขาหมูและไข่สวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับตั้งหม้อด้วยไฟอ่อนใส่น้ำมันนิดหน่อยใส่เครื่องพะโล้ผงพะโล้ข่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยเม็ดหมูคอยระวังอย่าให้ไหม้คั่วให้กลิ่นหอมฟุ้งยั่วยวนกวนประสาทคนข้างบ้านแต่ถ้าใครไม่สะดวกหรือมีเวลาน้อยให้ข้ามขั้นตอนที่ว่ามาก็ได้ครับโดยเริ่มจากตั้งน้ำร้อนใส่ทุกอย่างที่บอกข้างต้นต้มรวมกันปรุงรสรอสุกก็พร้อมกินได้แล้วครับปรุงรสโดยการใส่เกลือซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสเต้าเจี้ยวน้ำตาลซีอิ๊วดำผงปรุงรสผงชูรสปิดฝารอเดือดเติมไข่ต้มชิมรสปรุงให้ออกรสหวานหวานเค็ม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 หวานหวานแล้วแต่ความชอบได้เลยครับตั้งไฟไว้ประมาณ45นาทีก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับถ้าต้องการเปื่อยมากๆก็ให้เพิ่มเวลาเข้าไปนะครับไปต่อกันที่น้ำจิ้มแบบง่ายๆกันครับใส่กระเทียมพริกแล้วก็พริกโขลกรวมกันปรุงรสโดยใช้มะนาวน้ำปลาน้ำตาลผงชูรสผักชีสับปรุงรสให้ออกเปรี้ยวนำก็จะตัดกับน้ำพะโล้ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ